ให้มันจึกๆกันนะจึกๆแล้วมันลองโยกแอรอนเอเลเวเตอร์นี่ถูกทางไหมอ้าวเดี๋ยวยังไม่ได้เปิดรีโมทเลยเอาอย่างนี้ปิดรีโมทแล้วก็ไอ้นี่ก่อนดึงแบตออกก่อนอุ้ยอันดับแรกต้องดึงแบตเลยดึงแบตเลยดึงแบตเปิดรีโมทต้องเปิดก่อนเปิดก่อนแล้วก็เสียบแบตรอให้มันจึกตัดโฮนทิ้งไว้ก่อนตัดเข้ามาจึกๆละตอนนี้ปลดโฮนแล้วก็บินเลยรถมาว่ะรถมาเดี๋ยวให้เขาไปก่อนข้างในพอได้ไหมบินเลยไม่มีละเดี๋ยวดูรถให้มาอีกแล้วว่ะ ตรงนู้นเขาเลี้ยวเข้าซอยนู้นบินเลยแต่ไม่มาแล้วบินเลยขึ้นมาลอยแล้วมันเร็วไหมหรือมันยังไงแต่ดูแล้วเราจะลดลงอีกนิดนึงใช่ไหมเราไปที่รีโมทเลยเราไปที่ดูเลทกดโหมดค้างไว้แล้วก็ไปกดโหมดอีกทีนึงลดจาก100ให้เหลือประมาณ90ลดลงเลยเหลือ90แล้วกด select แล้วกดให้เหลือ90อันนี้คือแอรอนนะซ้ายขวาให้เหลือ90ตอนนี้กด select ไปทีนึงให้ลดเหลือ90อีกอันนี้คือในส่วนของแอรอนกับ elevator แล้วก็กด select ทีนึงแล้วก็ให้เหลือ90จบแล้วเราก็ตั้งเสร็จแล้วเราก็กด N ค้างไว้ให้มันออกมาโอเคบินมันก็จะช้าลงนิดนึงให้ลงดูแล้วเรายังกันไม่ได้นะเนี่ยต้องขาปิงปองแล้วขาตะกี้หักนิดนึงเจียเบสไปนิดนึงสีจะแน่นไปเยอะเลยเปิดรีโมทก่อนนะเราค่อยเสียบแบตเดี๋ยวพี่ดูรถให้ใส่ขาปิงปองแล้วกลับสติ๊กหรือยังวะเนี่ยเดี๋ยวลองโยกแอรอนกับเอเลเวเตอร์ดิ
ยกแอรอนกับเอลิเวเตอร์ถูกปะยกห่างดิห่างดิโอเคถูกเดี๋ยวเลยฮะไม่ใช่นี่หรอเดี๋ยวดูรถให้ลอยขึ้นมาแล้วค่อยๆให้มันลอยขึ้นมาอย่าให้มันลอยขึ้นมาเร็วให้มันลอยขึ้นมาช้าๆช้าๆแล้วก็เลี้ยงเลยเนี่ยตอนนี้เราเลี้ยงเลยเลี้ยงเลยค่อยๆเลี้ยงอย่าให้มันสูงมากเดี๋ยวขาตะกี้หักเลี้ยงอยู่อย่างเงี้ยเลี้ยงให้ได้เลี้ยงอยู่อย่างเงี้ยต้องไปหัดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมันหลุดหากาวตาช้างแปะติดเอา